ตลาดหุ้นจีนอยู่ๆดีดแรงเฉยเลยไปโดนตัวอะไรมาหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นในจีนมันมีนโยบายอะไรเหรอคะทำไมอยู่ๆตลาดหลักทรัพย์จีนแบบจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะมันถึงดีดขึ้นมาได้แบบแรงที่สุดในรอบทศวรรษเลยแล้วพอมันฟูในจีนแผ่นดินใหญ่อะมันไม่ได้อยู่แค่ในจีนมันแบบข้ามพรมแดนไปตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงด้วยมีเงินไหลเข้าเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะ 4,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐและที่สำคัญที่สุดอะที่จะบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเศรษฐกิจจีนมันจะแบบกลับมาหรือเปล่านะเพราะว่าเซกชันอสังหาริมทรัพย์ค่ะพวกหุ้นอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะอยู่ๆมันก็แบบเกาะกลุ่มกันแบบเด้งขึ้นมาเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรเหรอไปโดนตัวไหนกันมาเหรอหรือว่ามันมีนโยบายอะไรดีเหรอคลิปนี้บอกเลยนะคะว่าเรื่องเศรษฐกิจมันก็ใส่ใจกันได้ค่ะปะเดี๋ยวเราไปดูกันมาสนับสนุนคลิปนี้กันนะคะว่าทำไมตลาดหุ้นจีนมาถึงดีดได้แรงขนาดนี้ไปโดนตัวไหนกันมากันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันเหมือนปกตินี่แหละและที่สำคัญที่สุดคือใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดเอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อคราวหน้าลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะถ้าเราอยากจะรู้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเราจะต้องดูจากชาร์ตใช่เพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ไม่ใช่เพราะตัวเลขมันหลอกกันยากค่ะซึ่งบางทีเขาก็หลอกมาตั้งแต่ต้นฉบับแล้วแต่ว่าชาร์ตนี้นะคะเราจะให้เห็นว่าเนี่ยดัชนีคอมโพสิตของตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ปิดสูงสุดในรอบทศวรรษที่ผ่านมาค่ะช่วงที่ใจอัดคือกลางเดือนสิงหานะมันขึ้นมา 0.9% มาเป็น 3,728 จุดโอ้โหซึ่งตามข้อมูลของ Bloomberg ตัวเลขเนี้ยมันแปลว่าอะไรรู้ป่ะที่มันขึ้นมาได้ขนาดนี้นะมันขึ้นมาถึง 20% จากไหนรู้ป่ะจากวันที่ตลาดจีนแบบพังเละเทะเลยวัน Liberation Day เมื่อเมษายนที่ผ่านมาที่โดนัลด์ทรัมป์แบบประกาศภาษีกีดกันการค้าใส่แบบทุกประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะจีนก็คือโดนหนักหน่อยตอนนั้นตลาดจีนเขาก็ตกใจแหละลงไปแรงมากแต่นี่ก็คือขึ้นมา 20% แล้วไงซึ่งการฟื้นตัวของตลาดหลักทรัพย์จีนนะคะมันทำให้ตลาดแบบคึกคักเลยโอ้โหมีแบบแรงการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์จีนแผ่นดินใหญ่นะสูงที่สุดในรอบทศวรรษก็คือ 376,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซื้อขายกันหนักขนาดนี้หุ้นไม่ขึ้นก็แย่แล้วนะแล้วการลงทุนแบบหนักเชิงรุกที่มันแบบขึ้นมาในจีนแผ่นดินใหญ่มันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศจีนค่ะมันขยายไปยังตลาดพี่น้องของเขาด้วยนะคะก็คือไปยังตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงหังเส็งนั่นเองบลูมเบิร์กรายงานนะคะว่าจากที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมีคนซื้อหุ้นเยอะขนาดนั้นใช่ปะมันก็เลยแบบกระจายไปตลาดฮ่องกงทำให้มีเงินไหลเข้าตลาดฮ่องกงนะคะมากถึง 4,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งตัวเลขเนี้ยเป็นตัวเลขจากนักลงทุนจีนฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่นี่แหละและเป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดเป็นประวัติการเลยกลับมาที่ทรายนะว่าพอทรายเห็นแบบนี้แล้วทรายนึกถึงอะไรพอทรายเห็นอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยทรายชอบความเงินไหลเข้าอยู่แล้วค่ะเงินไหลเข้าที่ไหนเดี๋ยวทรายจะไปรออยู่ตรงนั้นพอทรายเห็นแบบเงินมันไหลเข้าตลาดฮ่องกงอย่างงี้ใช่ปะทรายก็มองว่ามันมีหุ้นตัวหนึ่งที่ใจว่าเจ๋งนะคือหุ้นที่ชื่อว่า Hong Kong Exchange and Clearing Limited ค่ะ HKEX เคยได้ยินปะมันก็คือหุ้นบริษัทหลักทรัพย์ฮ่องกงที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนั่นแหละซึ่งไอ้ HKEX เขาจะทำหน้าที่เหมือนการเชื่อมโยงระหว่างบริษัทมหาชนขนาดใหญ่ในจีนแผ่นดินใหญ่นะแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงซึ่งจะทำให้นักลงทุนต่างชาติสามารถเข้าถึงบริษัทใหญ่ๆในจีนได้ง่ายขึ้นเพราะปกตินักลงทุนต่างชาติจะไปซื้อหุ้นแบบบริษัทจีนมันไม่ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าลิสต์ในตลาดฮ่องกงโอเคซื้อง่ายขึ้นพวกเราก็ซื้อได้นะแต่จะซื้อที่ไหนก็ไปหากันเอาเองโอเคปะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอทรายมองว่าโครงสร้างรายได้ของไอ้ HKEX มันก็จะมีสัดส่วนโครงสร้างรายได้ใช่ป่ะว่ามันมาจากไหนเยอะมาจากไหนน้อยโครงสร้างรายได้ของ HKEX อัตราส่วนที่เยอะที่สุดนะมาจากการซื้อขายหุ้นเนี่ย 48% แปลว่าถ้ามีการซื้อขายหุ้นเพิ่มขึ้น HKEX ก็จะสามารถทำรายได้ได้เพิ่มขึ้นและอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือสัดส่วนการทำรายได้ของ HKEX อันดับ2มันมาจาก Connect Stock ค่ะ Connect Stock ที่เชื่อมกับจีนแผ่นดินใหญ่ตรงเนี้ยคิดเป็น 24% ของสัดส่วนในการสร้างรายได้ของ HKEX นะแปลว่าถ้าเกิดว่าหุ้นจีนจากแผ่นดินใหญ่มันเริ่มฟูเฮ้ยเดี๋ยวเงินมันจะฟูมาฝั่งนี้อันนี้คือแสดงวิธีคิดของทรายให้ดูเฉยๆนะว่าหลายคนถามว่าเวลารู้ข่าวมาแล้วเราเอาไปใช้กับการลงทุนยังไงทรายก็เอามาคิดประมาณนี้แหละแต่ถ้าใครจะซื้ออย่าซื้อเพราะทราย
พูดเพราะทรายไม่ได้เชียร์ให้ซื้อซึ่งคลิปนี้ใช่พูดถึงหุ้นเยอะเพราะฉะนั้นทรายทำคลิปนี้แบบ no sponsor และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้เชียร์ให้ซื้อนะแค่บอกว่าวิธีคิดเฉยๆทรายก็ไม่ได้บอกว่าทรายซื้อหรือไม่ซื้อนะต้องไปศึกษากันเอาเองกลับมาที่ตลาดหลักทรัพย์ค่ะซึ่งทางด้านตลาดหลักทรัพย์ฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่นะคะหวังฮวนผู้จัดการกองทุนจากบริษัทสร้างไหเซ็ก Investment Management บอกอย่างนี้เลยนะคะว่าเรามั่นใจว่าการปรับตัวขึ้นของตลาดครั้งนี้มันยังไปต่อได้ซึ่งหวังฮวนให้เหตุผลเกี่ยวกับการที่มันจะไปต่อได้นะคะเพราะว่าเงินทุนที่มันไหลเข้ามาและนโยบายสนับสนุนจากรัฐบาลจีนค่ะส่วนปัจจัยหลักอื่นๆทางด้านเศรษฐกิจที่มันจะทำให้ตลาดหุ้นจีนมันไปต่อได้หวังฮวนพูดถึง AI เพราะว่ามันเฟื่องฟูมากขึ้นแล้วก็พอไปดูทางด้านพันธบัตรรัฐบาลจีนนะคะพันธบัตรรัฐบาลจีนอายุ10ปีเนี่ยปรับขึ้นมา4จุดมาอยู่ที่ 1.78% ส่วนพันธบัตรรัฐบาลอายุ30ปีเพิ่มขึ้นมาประมาณ6 basis point นะคะตอนนี้มาแตะอยู่ที่ 2.11% ค่ะผลตอบแทนนะแต่การปรับตัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ตลาดมันจะดีแล้วไม่ใช่แค่นั้นมองความเสี่ยงด้วยซึ่งถ้าถามว่าตลาดจีนอยู่ๆดีดเด้งปรับตัวขึ้นมาขนาดนี้ความเสี่ยงคืออะไรเรากลับไปดูที่กราฟแรกค่ะกราฟแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้ตลาดจีนปรับตัวสูงขึ้นใช่แต่ก็ยังไม่ได้สูงเท่าตอนที่มันพีคปี2015นะคะตอนนั้นเนี่ยมันไปอยู่ที่ 5,166 จุดนั่นคือพีคซึ่งหลังจากนั้นอะหลังจากที่มันขึ้นไปพีคสุด5,166 จุดในปี 2015 หลังจากพีคมันก็ล่วงปาดนั่นก็คือใช่จีนฟองสบู่แตกไงคะและที่สำคัญเพื่อจะไม่อวยจีนมากเกินไปนะคะเราจะต้องบอกว่าการที่ตลาดจีนมันดีดเด้งขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่แค่ที่จีนที่เดียวนะเพราะตลาดจีนมันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการฟื้นตัวกลับมาของหลายตลาดในโลกตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเขาก็ปรับตัวขึ้นมาสูงเหมือนกันตลาดหุ้นอินโดนีเซียก็เพิ่งทำ all time high ไปนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันไปผลักดันดัชนีเลยรู้ป่ะบอกแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเลือกหุ้นรายตัวไปดัชนีเลยไอความที่มันขึ้นมาพร้อมๆกันทั้งโลกแบบนี้มันไปทำให้ MSCI แบบดัชนีหุ้นโลกมันปรับตัวขึ้นมาเรียกว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการเหมือนกันนะถ้าไม่ไหวหุ้นรายตัวแล้วคุณยังคิดว่าโลกนี้ไปต่อได้อะไปลองกองทุนหุ้นโลกในสถาบันการเงินอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณมันปลอดภัยคุณไว้ใจสักตัวดีกว่าเก็บไว้ในธนาคารเฉยๆแล้วก็ดีกว่าเอาไปช้อปปิ้งจริงๆและอีกจุดหนึ่งที่ทรายมองว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะกลับมาวะแล้วมันทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นกับตลาดจีนอีกนิดนึงนิดเยอะเลยก็คือรัฐบาลจีนค่ะเขามีนโยบายเร่งเครื่องในการกระตุ้นอุตสาหกรรมแบบอสังหาริมทรัพย์แบบอย่างยิ่งใหญ่นะอีกรอบทำไมทรายถึงสนใจเพราะรัฐบาลมากระตุ้นอสังหารู้ป่ะเพราะหัวใจปัจจัยหลักเลยที่ทำให้เศรษฐกิจจีนในส่วนที่มันพังเละเทะได้ขนาดนี้มันก็เป็นเพราะว่าความพังพินาศของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนค่ะดังนั้นทรายมองว่าถ้าเซกชันอสังหาริมทรัพย์กลับมาได้เศรษฐกิจจีนมันจะกลับมาได้แล้วสัญญาณที่ทรายเห็นแนวโน้มความกลับมานะคะก็คือวันที่25สิงหาคมที่ผ่านมาหุ้นอสังหาจีนอะพุ่งเฉยอยู่ๆก็พุ่งขึ้นมา 3% ในรอบ1เดือนอย่างตัว China Vanker นะคะบริษัทอสังหาจีนที่รายงานขาดทุนไปเมื่อไตรมาส1ปี2025เนี่ยแหละอยู่ๆหุ้นพุ่ง 16% แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งซูนัก China Holding ค่ะอันนี้ก็ตอนที่ขึ้นไปสุดๆนะขึ้น 13% นะแล้วถามว่าดีดขนาดนี้ไปโดนตัวไหนกันมาคะโดนตัวรัฐบาลเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลจีนเขาอย่างที่บอกว่ากลับมาเร่งเครื่องสนับสนุนแบบอสังหาริมทรัพย์ให้มันแบบรีบโตกลับมาแล้วรัฐบาลจีนทำอะไรบ้างเขาทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการผ่อนปลนการซื้อบ้านในเขตแบบรอบนอกชานเมืองจากที่ปกติจำกัดนะแล้วก็ใครที่ไม่ได้อยู่เซี่ยงไฮ้เขาไม่ให้ซื้อค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนกฎให้มันง่ายขึ้นคือชาวเมืองที่อยู่นอกเซี่ยงไฮ้แต่ว่ามีคุณสมบัติเพียงพอก็จะอนุญาตให้ซื้อบ้านได้ซื้อได้แบบไม่จำกัดจำนวนด้วยซึ่งกฎที่เขาผ่อนปลนนะอย่างเช่นอะไรรู้ป่ะถ้าคนไม่ได้อยู่ในเซี่ยงไฮ้ปกติคือเขาไม่ให้ซื้อใช่ป่ะแต่ตอนนี้คือก็ตั้งกฎใหม่มาว่าคนที่อยู่นอกเซี่ยงไฮ้นะถ้าเกิดว่าจ่ายเงินบำนาญไปครบ3ปีก็สามารถซื้อบ้านได้และที่สำคัญซื้อมือ1ได้เลยไม่ต้องซื้อมือ2แต่ก่อนเขาไม่ให้ซื้อมือ1ซึ่งมาตรการนี้ถูกใจนักวิเคราะห์อย่างเจฟซังนักวิเคราะห์อสังหาจาก Morning
Morning Star นะคะเขาบอกว่าการผ่อนคลายของเซี่ยงไฮ้เนี่ยถือว่าเป็นผลบวกชัดเจนกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะเพราะว่ามันเป็นการแก้ไขที่ตรงจุดที่สำคัญคือพออนุญาตให้คนมาซื้อง่ายขึ้นไอ้สต็อกบ้านที่มันขายไม่ออกมันก็จะได้ระบายออกไงขายได้ง่ายขึ้นซึ่งไอ้บ้านที่เป็นสต็อกคงค้างมันเป็นปัญหานะจากข้อมูลของ Tosper ค่ะชานเมืองของเซี่ยงไฮ้เนี่ยมีบ้านที่เป็นสต็อกคงค้างมากถึง 80% เยอะขนาดนี้มันเลยทำให้ราคาบ้านมันไม่ขึ้นไงมันยังร่วงมันยังติดลบอยู่แล้วเรากลับมาดูที่รัฐบาลจีนกันบ้างนะคะว่ารัฐบาลจีนเขาพูดถึงแบบการฟื้นตัวของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ว่ายังไงทรายเอาคำพูดของนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงมาเล่าให้ฟังนะคะซึ่งอันนี้นายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงเขาพูดเอาไว้ในดาวอสเขาว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ราคาบ้านที่มันตกต่ำแบบนี้นะมันจะเป็นแค่แบบไม่นานค่ะเพราะว่าประชากรจีนที่จากนอกเมืองนะจะย้ายเข้ามาในเมืองมันยังมีอัตราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่เลยและด้วยอัตราเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะทำให้มีคนในเมืองแบบมากขึ้นที่สำคัญคนที่ย้ายเข้ามาคือชนชั้นกลางทั้งนั้นชนชั้นกลางที่มีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยแล้วเขาก็จะต้องมีดีมานด์มีความต้องการที่จะซื้อบ้านและไอ้บ้านที่เหลืออยู่เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานหรอกมันจะพอดีแล้วหลังจากพอดีมันจะกลับไปขาดแคลนเหมือนเดิมทำให้ราคาบ้านนะนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงมองว่าเดี๋ยวจากที่มันติดลบเนี่ยมันจะกลับไปบวกค่ะแต่ของจริงคือเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนะซึ่งนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงเขาก็ให้ priority กับการแก้ไขปัญหาอสังหาริมทรัพย์เอาไว้มากๆค่ะเพราะว่าในการประชุมรัฐมนตรีตอนกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะหลี่เฉียงเขาก็พูดเลยว่าการหยุดการตกต่ำของอสังหาริมทรัพย์คือเรื่องจำเป็นที่ต้องแอคชั่นเลยซึ่งเอาจริงๆถามว่าทำตอนนี้มันโอเคไหมมันก็โอเคแหละดีกว่าไม่ทำแต่จริงๆแล้วนักลงทุนเนี่ยคาดหวังให้รัฐบาลจีนทำอะไรแบบนี้คาดหวังมาตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาแล้วเพราะว่าในการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติ NPC เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะรัฐบาลจีนเขาเคยบอกว่าเดี๋ยวจะผ่อนปลนให้มันมีดีมานด์ให้มันมีความต้องการให้เต็มที่เลยไม่จำกัดไม่ขัดขวางอะไรแล้วนักลงทุนบางคนคิดว่าเดี๋ยวจะแบบพอพูดมีนาปุ๊บเดี๋ยวจัดการเลยแต่ก็คือยังแต่ก็โอเครัฐบาลเขาก็ทำไปเรียบร้อยแล้วอย่างน้อยก็ทำแล้วเนาะที่เล่าไปก็คือจะปล่อยให้ดีมานด์มันแบบว่าเต็มที่ไม่จำกัดแล้วใช่ปะซึ่งมันก็จะไปลดสต็อกบ้านใช่ปะจากที่เดิมเนี่ยตามชานเมืองเซี่ยงไฮ้มีสต็อกอยู่แบบ 80% คิดว่าน่าจะขายได้มากขึ้นพอสต็อกมันน้อยลงราคาบ้านมันน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนโยบายถัดมาที่รัฐบาลทำก็คือจะลดต้นทุนในการกู้ซื้อบ้านด้วยก็คือจะลดดอกเบี้ยในการซื้อบ้านหลังที่2ปกติเวลาที่จีนใช่ปะถ้ากู้ซื้อบ้านหลังแรกดอกเบี้ยเรท1กู้ซื้อบ้านหลังที่2ดอกเบี้ยจะแพงขึ้นแต่อันนี้รัฐบาลจีนบอกไม่นับแล้วให้2หลังมันเท่ากันไปเลยมันก็จูงใจไงคนจะได้ซื้อบ้านมากกว่า1หลังและตบท้ายต้องใช้ท่านี้ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวจะโดนรัฐบาลอื่นหาว่าเชยคือการอัดเงินเข้าระบบค่ะด้วยวิธีการเพิ่มวงเงินกู้ House Provident Fund สูงเป็น 2.16 ล้านหยวนประมาณ 320,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งไอ้เงินกู้บ้านก้อนเนี้ยจะให้ดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเงินกู้อื่นๆนะประมาณ 0.45% แล้วก็เพิ่มโปรโมชั่นอีกค่ะอนุญาตให้คนที่ฝากเงินเป็นกองทุนอะไรอย่างนี้นะถอนเงินจากกองทุนไปดาวบ้านได้ซึ่งนโยบายทั้งหมดทั้งมวลที่รัฐบาลจีนทำนี้มันจะประสบความสำเร็จทำให้เศรษฐกิจจีนดีขึ้นในระยะยาวได้หรือเปล่าไม่มีใครรู้นะคะเพราะว่าไอ้ความเจ็บป่วยของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่จีนเจอมันดีมันลึกมากแต่ทรายมีอินดิเคชันหนึ่งค่ะที่อันเนี้ยบอกได้ประมาณหนึ่งเลยว่าสุขภาพเศรษฐกิจจีนจะกลับมาดีหรือยังก็คือดัชนีที่บอกราคาบ้านในจีนค่ะเอาแบบอันเนี้ยมันจะแสดงให้เห็นแบบ year on year นะว่าปีนี้เทียบกับปีที่แล้วขึ้นหรือลงขนาดไหนจะเห็นว่าไอ้ราคาบ้านเนี่ยกราฟนี้เห็นปะมันขึ้นเยอะๆคือ5ปีที่แล้วช่วงก่อนที่จะเกิดวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนาะตอนนั้นเศรษฐกิจยังดีเสร็จแล้วยังไงพอมันขึ้นไปพีคมันก็ล่วงลงมานะคะจนเกิดเป็นวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนพังพินาศเละเทะเลยแล้วราคาบ้านก็ล่วงแบบลงใต้ดินติดลบจ้าติดลบลงมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งแบบปี 2024 คือลบหนักสุดๆส่วนตอนนี้เห็นปะมันยังติดลบอยู่แต่มันก็ลบน้อยลงมาเรื่อยๆจากลบแบบลบเยอะพีกันนะมันก็ลดน้อยลงมาเรื่อยๆทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเศรษฐกิจจีนมันจะกลับมาดีได้หรือเปล่าเนี่ยเรามอนิเตอร์กันที่อินดิเคเตอร์นี้ได้เลยเพราะถ้าเกิดว่าราคาบ้านเนี่ยมันติดลบน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นมาเป็นแดนบวกได้เนาะมันก็มีโอกาสค่ะที่เศรษฐกิจจีนมันจะกลับมาแต่ถ้ารัฐบาลอัดเงินก็แล้วฉีดยาก็แล้วใช้ยาแรงเข้าไปสุดๆก็แล้วราคาบ้านยังขึ้นไม่ไหวก็แปลว่านโยบายที่ทำมา
ก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไม่ได้ผลแล้วเศรษฐกิจจีนในส่วนที่มันซบเซาก็คงจะซบต่อไปยาวๆ